สวัสดีจ้าวันนี้เราพามาทำกับข้าวง่ายๆนะคะผัดหมึกกับกวางตุ้งจ้าเราหมึกข้าวลงไปสะดุ้งสักนิดก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เอาหัวหอมหัวเทียมลงไปเจียวก่อนนะคะใส่ผักกวางตุ้งลงไปเลยจ้าปัดให้พักสุกสักนิดนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่หมึกกันค่ะพัดนานหมึกมันจะเหนียวนะคะทุกคนเราต้องตักขึ้นก่อนนะคะปรุงรสกันจ้าปรุงรสน้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำมันห้อยจ้าน้ำปลานะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้า